จะมาชวนทำเค้กอัลมอนด์ค่ะเค้กอัลมอนด์สูตรนี้ทำง่ายรสชาติไม่หวานและไม่มีครีมค่ะเป็นเมนูเค้กที่เอาใจคนรักสุขภาพค่ะส่วนผสมของเค้กอัลมอนด์มีดังนี้นะคะหรือสามารถดูได้จากรายละเอียดและคำอธิบายใต้คลิปค่ะเราไปเริ่มทำกันเลยค่ะขั้นตอนแรกให้นำเนยสดจืดจำนวน100 กรัมไปละลายค่ะโดยจะนำไปใส่ในไมโครเวฟประมาณ40 วินาทีหลังจากที่เนยละลายแล้วเราก็จะพักเนยไว้ก่อนค่ะต่อไปให้ตอกไข่จำนวน2 ฟองค่ะใช้เป็นไข่ไก่เบอร์2นะคะตีไข่ด้วยสปีดความเร็วปานกลางค่ะตีประมาณ1 นาทีให้ไข่เข้ากันดีค่ะจากนั้นใส่น้ำตาลทรายลงไป50 กรัมค่ะตีไข่และน้ำตาลให้เข้ากันนะคะใช้เวลาประมาณ1 นาทีค่ะโดยยังคงใช้ความเร็วระดับปานกลางค่ะต่อไปค่ะให้เรานำน้ำร้อนมาใส่ในภาชนะค่ะจากนั้นให้นำชามไข่ที่ตีไว้เมื่อสักครู่มาแช่ในอ่างน้ำร้อนค่ะจากนั้นให้เราเปิดสปีดความเร็วปานกลางนะคะแล้วก็ตีไข่ในชามอ่างน้ำร้อนประมาณ1 นาทีวิธีนี้จะช่วยให้น้ำตาลทรายละลายได้ดีค่ะจากนั้นให้นำชามไข่ออกจากชามน้ำร้อนค่ะหลังจากนำออกจากชามน้ำร้อนแล้วนะคะก็ให้เราตีต่อด้วยความเร็วสูงประมาณ 3-4 นาทีหรือจนกระทั่งส่วนผสมมีลักษณะเป็นสีขาวขุ่นแล้วก็เป็นริบบอนค่ะเค้กสูตรนี้เป็นสูตรที่ไม่ใช้สารเสริมนะคะดังนั้นเราจึงไม่ใส่ SP หรือว่าโอวาเรตค่ะตีจนส่วนผสมมีสีขาวข้นแล้วก็มีลักษณะเป็นริบบอนประมาณนี้ก็ใช้ได้แล้วค่ะขั้นตอนต่อไปเราจะมาเตรียมแป้งค่ะใส่แป้งเค้กจำนวน40 กรัมใส่ลงไปในอัลมอนด์ป่น100 กรัมตามด้วยผงฟูและเกลือค่ะจากนั้นก็คนส่วนผสมให้เข้ากันค่ะพอคนส่วนผสมเข้ากันดีแล้วก็ให้นำไปร่อนใส่ในส่วนผสมของไข่ที่เราตีไว้ค่ะใส่แป้งลงไปจนหมดแล้วนะคะก็ให้เราคนตะล่อมส่วนผสมให้เข้ากันค่ะใช้ไม้พายคนตะล่อมส่วนผสมของไข่และแป้งให้เข้ากันจนไม่เหลือเม็ดแป้งนะคะขั้นตอนนี้ก็ให้เราทำด้วยความเบามือค่ะจากนั้นก็ใส่กลิ่นวานิลลาลงไป 1/2 ช้อนชาค่ะแล้วก็คนตะล่อมให้เข้ากันอีกครั้งหนึ่งค่ะหลังจากคนส่วนผสมจนเข้ากันดีแล้วนะคะขั้นตอนต่อไปค่ะเราก็จะนำส่วนผสมที่ได้นี้ส่วนหนึ่งไปผสมกับเนยละลายที่เราละลายไว้ในขั้นตอนแรกค่ะเนยละลายที่ใช้นะคะจะยังมีความอุ่นอยู่นะคะคนให้ส่วนผสมเข้ากันดีนะคะพอเข้ากันดีแล้วเราก็จะเทส่วนผสมนี้กลับไปในส่วนผสมเดิมค่ะแล้วก็คนส่วนผสมให้เข้ากันอีกครั้งหนึ่งค่ะคนจนแน่ใจว่าส่วนผสมเข้ากันดีแล้วนะคะเราก็จะนำไปเทใส่พิมพ์ค่ะพิมพ์ที่ใช้ในวันนี้นะคะเป็นพิมพ์ขนาด1 ปอนด์ค่ะทาเนยหรือน้ำมันที่ด้านล่างของพิมพ์นะคะแล้วก็วางกระดาษไขสำหรับรองอบลงไปค่ะจากนั้นก็เทส่วนผสมลงไปในพิมพ์ได้เลยค่ะก่อนนำเข้าอบก็ให้เราเคาะเบาๆ 2-3 ครั้งค่ะเพื่อไล่อากาศแล้วก็โรยด้วยอัลมอนด์สไลด์ค่ะอัลมอนด์ที่นำมาโรยนี้ยังไม่ต้องนำไปอบก่อนนะคะสามารถโรยลงไปได้เลยค่ะโรยให้ทั่วบนหน้าเค้กนะคะแล้วก็นำเข้าอบได้เลยค่ะอบด้วยอุณหภูมิ170 องศานะคะใช้เวลา 30-35 นาทีค่ะหรือจนกระทั่งสุกนะคะหลังจากเค้กสุกแล้วนะคะเราก็นำจะออกจากเตาอบค่ะเคาะเบาๆ 2-3 ครั้งเพื่อให้เค้กเซ็ตตัวค่ะและใช้ไม้สะอาดจิ้มลงไปนะคะถ้าไม่มีเศษเค้กแฉะติดออกมาก็คือสุกแล้วค่ะจากนั้นก็พักไว้ให้เย็นค่ะหลังจากพักเค้กไว้จนเย็นแล้วนะคะเราก็จะมาตัดเค้กแล้วก็ลองชิมกันดูค่ะเค้กที่ได้นะคะจะมีความนุ่มค่ะแล้วก็หอมเนยนะคะเนื้อเค้กด้านในมีความนุ่มฉ่ำนะคะส่วนด้านบนก็จะกรุบกรอบด้วยอัลมอนด์สไลด์ค่ะ เค้
ค้กสูตรนี้มีรสชาติไม่หวานนะคะแล้วก็เป็นเค้กที่ไม่ใส่สารเสริมค่ะเหมาะสำหรับคนรักสุขภาพเลยนะคะเสร็จแล้วนะคะสำหรับเค้กอัลมอนด์เนยสดของเราทำง่ายมากๆเลยนะคะถ้าเพื่อนๆชอบก็อย่าลืมไปลองทำดูนะคะขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมคลิปนี้นะคะสำหรับใครที่ยังไม่ได้กดติดตาม Easy Food by ชยาก็อย่าลืมกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อที่จะไม่พลาดในคลิปครั้งต่อไปด้วยค่ะสำหรับคลิปนี้จะต้องลาไปก่อนแล้วนะคะสวัสดีค่ะ